สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับโซเครติสไม่ได้หมายความว่าให้คนหมดศรัทธาในความรู้แต่เขากำลังสอนว่าความตระหนักรู้ในความไม่รู้ของตัวเองคือจุดเริ่มต้นของปัญญาเพราะเมื่อเรายอมรับว่าเรายังไม่รู้เราจะเริ่มตั้งคำถามเราจะเริ่มค้นคว้าเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเราจะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างแท้จริงหากจะพูดถึงชายคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ไม่มีตำแหน่งไม่มีทรัพย์สินไม่ได้เป็นเจ้าคนใดแต่กลับทำให้ชื่อของตัวเองอยู่ยาวเป็นพันปีคนคนนั้นคือโซเครติสเขาไม่ได้เป็นเจ้าผู้ครองนครและไม่เคยเขียนหนังสือแม้แต่เล่มเดียวแต่ชายผู้นี้กลับกลายเป็นบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลกใบนี้และยังเป็นต้นทางของคำถามสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ว่าเราคือใครเราควรใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรและอะไรคือความดีที่แท้จริงโซเครติสเกิดที่เอเธนส์ในยุคที่อารยธรรมกรีกกำลังรุ่งเรืองเขาไม่ใช่ลูกหลานของผู้มีอำนาจพ่อของเขาเป็นช่างแกะหินแม่ของเขาเป็นหมอตำแยชีวิตวัยเด็กของเขาธรรมดาและเมื่อเติบโตขึ้นเขาเคยออกรบเพื่อรับใช้บ้านเมืองในหลายสงครามได้รับการยกย่องว่าเป็นทหารกล้าหาญเพราะแม้ในสนามรบที่เต็มไปด้วยเลือดและดากเขายังยืนหยัดอย่างมั่นคงแต่หลังจากสงครามจบลงโซเครติสกลับเลือกถือเพียงสิ่งเดียวคือคำถามเขาเดินเท้าเปล่าไปทั่วเมืองใส่เสื้อผ้าเก่าๆไม่มีทองคำไม่มีตำรามีเพียงปัญญาและหัวใจที่อยากปลุกให้ผู้คนคิดเขาเริ่มบทสนทนาด้วยคำถามง่ายๆเช่นความยุติธรรมคืออะไรความดีคืออะไรความกล้าคืออะไรแล้วปล่อยให้คู่สนทนาเป็นคนตอบจากนั้นเขาก็ถามต่อไปเรื่อยๆถามจนคนตอบเริ่มลังเลเริ่มค้นพบว่าคำที่เราพูดทุกวันความหมายมันลึกแค่ไหนและแท้จริงแล้วเรารู้จักมันจริงหรือเปล่านี่แหละคือวิธีของเขาคนรุ่นหลังเรียกมันว่าวิธีของโซเครติสมันไม่ใช่วิชาการไม่ใช่การสั่งสอนแต่มันคือการดึงคำตอบออกมาจากข้างในจิตใจของคนไม่ใช่บอกให้จำแต่บอกให้เข้าใจเขามีคำพูดหนึ่งที่ถูกจดจำไปตลอดกาลว่าชีวิตที่ไม่ไตร่ตรองไม่ควรค่าแก่การมีชีวิตคำพูดนี้เปลี่ยนโลกเพราะมันเรียบง่ายแต่มีกำลังมหาศาลโซเครติสเชื่อว่าคนเราจะมีชีวิตที่มีความหมายได้ก็ต่อเมื่อเรากล้าถามตัวเองเสมอว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราเชื่ออะไรและสิ่งนั้นดีจริงหรือแค่เราคุ้นชินกับมันแต่โลกไม่ใช่ที่ที่คนตั้งคำถามจะอยู่ได้อย่างสงบในยุคนั้นเอเธนส์เริ่มหวาดระแวงเขาคนกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าโซเครติสทำให้เยาวชนคิดต่างเกินไปทำให้ผู้คนสงสัยในสิ่งที่เคยเชื่อกันมานานพวกเขากล่าวหาเขาว่าไม่เคารพเทพเจ้าและสอนให้เยาวชนก่อกบฏเขาถูกจับขึ้นศาลต่อหน้าสาธารณชนและได้รับโอกาสพูดปกป้องตัวเองเขาสามารถขอโทษเขาสามารถพูดแก้ต่างให้กับตัวเองเพื่อรักษาชีวิตของเขาแต่เขาไม่ทำเขายืนต่อหน้าผู้คนด้วยความสงบและบอกว่าสิ่งที่เขาทำคือการช่วยให้เมืองนี้ตื่นจากความหลับไหลเขาบอกว่าเขาเหมือนแมลงวันตัวเล็กๆที่คอยต่อยม้าตัวโตให้ไม่หลับชีวิตของเขาคือการกระตุ้นให้คนคิดศาลตัดสินให้เขารับโทษถึงตายโดยการดื่มยาพิษและแม้จะมีเพื่อนรักของเขาเสนอแผนหนีโซเครติสกลับปฏิเสธเขาบอกว่าหากเขาหนีไปเขาจะทำลายสิ่งที่เขาสอนมาตลอดชีวิตเขาจะไม่ใช่ตัวอย่างของคนที่ซื่อสัตย์ต่อความจริงอีกต่อไปเขาเลือกนั่งดื่มยาพิษในคุกอย่างสงบขณะที่เพื่อนและลูกศิษย์นั่งล้อมรอบเขาพูดคุยกับทุกคนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนยิ้มและจากไปด้วยจิตใจที่สงบและมั่นคงเขาไม่ได้จากไปอย่างผู้แพ้แต่เขาจากไปในฐานะคนที่กล้าอยู่กับความจริงจนวินาทีสุดท้ายหลังจากวันนั้นโลกไม่เคยลืมชื่อของเขาอีกเลย
แม้เขาไม่เคยเขียนหนังสือแต่ลูกศิษย์ของเขาอย่างเพลโตได้บันทึกคำพูดและแนวคิดของเขาไว้กลายเป็นมรดกของมนุษยชาติที่ยังคงถูกศึกษาและนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้แนวคิดของโซเครติสกลายเป็นรากฐานของปรัชญาตะวันตกเป็นต้นแบบของการคิดอย่างมีวิจารณญาณและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักคิดนักการศึกษานักวิทยาศาสตร์และผู้บริหารองค์กรทั่วโลกในห้องเรียนหลายแห่งเด็กนักเรียนเรียนรู้วิธีตั้งคำถามจากวิธีของโซเครติสในห้องประชุมผู้นำหลายคนใช้วิธีการไตร่ตรองแบบเขาเพื่อวางกลยุทธ์ที่ลึกและรอบคอบและในชีวิตประจำวันของใครหลายคนแนวคิดของโซเครติสกลายเป็นแสงนำทางที่คอยเตือนว่าจงอย่าเชื่อสิ่งใดเพียงเพราะคนส่วนใหญ่เชื่อจงอย่าเดินตามสิ่งที่คุ้นเคยเพียงเพราะกลัวเปลี่ยนแปลงแต่จงกล้าคิดกล้าถามและกล้าดูแลจิตวิญญาณของตนเองให้ดีงามโซเครติสไม่ใช่เพียงบุคคลในประวัติศาสตร์เขาคือกระจกที่สะท้อนกลับมาให้มนุษย์ทุกยุคถามตัวเองว่าชีวิตที่เรากำลังมีอยู่วันนี้มีความหมายพอหรือยังหากคำตอบยังไม่ชัดเจนบางทีการเริ่มต้นด้วยคำถามที่เขาทิ้งไว้ให้อาจทำให้เราก้าวสู่เส้นทางที่เปลี่ยนชีวิตได้ตลอดกาลสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ